ทาง GN มีระบบและมีสัญญาณการเทรดที่แน่นอนมั่นใจว่าเราเข้าออเดอร์แล้วจะไม่ผิดพลาดผมว่า GN ตอนนี้โอเคเวิร์กที่สุดผมคิดว่าทาง GN คงจะพัฒนาระบบดีๆยิ่งขึ้นไปเราสัญญาว่าเราจะไม่หยุดนิ่งนะจะพัฒนาต่อไปใช่เรื่อยดีใจที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว GN นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวเองที่ต้องฝึกการเทรดบ่อยๆแล้วก็ฝึกจิตใจด้วยสำคัญที่ตัวเรามากกว่าถึงระบบยอดเยี่ยมยังไงก็ตามแต่ถ้าจิตใจเราไม่ละเอียดหรือไม่รอบคอบมันก็มีโอกาสที่จะพลาดได้